ดีค่ะสาวอีสานพาเลาะค่ะพี่น้องเมื่อนี้สาวอีสานสิพาไปยกสะดุ้งค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะเบิ้งระยะทางกันมาเดี๋ยวสิให้เบิ้งข้างหน้าจ้ะมันทางลำบากแฮงนี่ค่ะพี่น้องบนหนทางเขารถจะติดเด้อไปเมื่อนี้สิพาไปเลาะไสกะรอติดตามได้จ้ะจะสิใครเบิ่งบรรยากาศรอบๆจ้ะพี่น้องทางมาอันนี้ห่างจากเมื่อกี้ประมาณ1 กิโลเมตรได้จ้ะน้ำฝนตกประมาณฝนนึงวันเห็นครับถึงแล้วจ้าสถานที่ที่เขาจะมายกสะดุ้งกันมื้อนี้ถึงแล้วโอเคไปลุยกันเลยจ้าพี่น้องว่าสิได้บ่มื้อนี้ ใส่อยู่ไหม เอาล่ะพี่น้องพ่อเตรียมอุปกรณ์แล้วจ้าพี่น้องสิลงอีกแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับมาโยตั้งชีวิตที่เก่านะครับเรื่องหนองเจ้านี่หนองน้ำใดเดี๋ยวกระเซ้าน้ำใดนะครับเดี๋ยวก็ไปทั้งไม้แล้วมึงหยิกกับบางมึง พระเจ้าใส่มองไว้หันตลอดพอนะดักไปหัน 2-3 เที่ยกับทุกที ใกล้สิเบิดเลยล่ะ ยกเย็นครับ เอาละค่ะเดี๋ยวไปชมกันจ้าพี่น้องบาทแรกแหกหมานจ้าพี่น้องมองเก่าแต่ว่าเวลาไปพี่น้องตอนนี้4 โมงกว่าจ้าพูดไปยังบ่บาทแรกกับหมานเลยจ้าพี่น้องตัวใหญ่พร้อม ปรากฏ2 มือขึ้นไงเถอะพี่น้อง เป็นสักพัก ปรากฏ2 มือขึ้นไงเถอะ โอ้ยได้2 ตัวเลยหมัน ออกมาหมันย่างคักบาทแรกแหกหมันตัวนี้ กูบอกมา มันติดเมียงมันละพออุ้ยนี่ติดแล้วตัวใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่มา3 มือบ่มา3 มือไงขึ้นแห้งก็ละพอ ใหญ่สมปรากฏใหญ่คนนึง โอ้ระวังเด้อนั่นต้องเอามันเป็นเอ็นนะวันไม่ติดเนาะ เป็นไม่ร้อนเนาะกด3 โอ้ยเฮียอีกแล้วโอ้ย เดี๋ยวก็กดครับกดด้วยกันน้องปรากฏว่า อันนี้ละไอ้พี่น้องมึงแถวนี้ละเรื่องก็บ่พลาดเลยครับพี่น้อง โอ้ยได้อยู่ว่ะปลาแก้วพี่น้อง ไม่พลาด ปลาแก้วจ้ะ อันนี้ก็ถือว่าบ่พลาดเลยครับพี่น้อง ปลาแก้วปลาหมูก็หมูหลายตัวละพอไปเห็ดแยงไปฟกออกข้างหลังเลย หลังจังจะ ยังอยู่ได้หั่นอยู่ปลาหมูนะนะข้างหั่น2 ตัวคุณพ่อเอาเนี่ยบาทที่3จ้ะพี่น้อง บาท 3 มาลุ้นกันแต่ว่าบ่ลงโหลนนะครับแค่เดียวนี่วะ ปิดที่เก่าพอหวานอย่างพอ ตรงนี้ ทอดนี่บ่พันจ้ะพี่น้องแต่ว่าได้ปลาหมูไหมพอ นี่วะ ปลาหมูตัวหนึ่งแล้วเนี่ย นี่มาบอกนี่ กุฟรีตัวนี้ซื้อนมแถมกุนี่ โอ้ยปลาแก้วพี่น้องปลาแก้วปลาสิบพงก็มีเจ้าละพอนะ กดใจ ปลาหักกล้วยนี่จ้ะพี่น้องปรากฏว่า น
ได้ทุกตัวปลากระป๋องเอาดีกว่ากินได้อยู่ได้แล้วปลากระป๋องก็ได้หอยฟ้าวพี่น้องฟ้าวอุ้ยโดดออกแล้วพ่อโอ้สวัสดเลยพี่น้องปลายังคือหางแข็งใช่ปะหนังก็ลงว่ะปลากระแยงตั้งหนาเลยเนี่ยตะวันโมกตั้งใจมาปักเลยอย่างนี้ไม่ใช่บูดตัวเย็นสวัสดีบ่พ่อโอ้ยประกันไหนพี่น้องแต่ว่าได้ปลาหมูได้นี่ปลาแก้วครับพี่น้องมันก็ปลาแก้วเยี่ยมมากต้องททำเป็นทำขับขึ้นแล้วนี่ปลากระแยงติดอีกแล้วพี่พ่อปลาอย่างแดงๆนะสีนั่นนะนั่นสีชมพูนะจ้าพี่น้องมือนี่กะมีคู่แข่งกับความจ้าพี่น้องพี่ได้น้องก่อหญ้าอยู่ข้างๆกันมาแข่งกันเบิ้งไผ่สิได้หลายกว่ากันช่องลูกอีสานสตูดิโอจ้าพี่น้องมาแข่งกับสาวอีสานพาเลาะปลาหมูวันนี้ปลาหมูก็ปลาหักกล้วยจ้ะสาวอีสานพาเลาะกับลูกอีสานสตูดิโอพี่น้องนี่จ้ะคู่แข่งข้างๆนี่คู่แข่งเขาดูกันเบิ้งคุณยายน้องก่อหญ้าเบิ้งหมันบ่โอ้ใส่ปลาเจ้านี่ปลายังปลาหมูบ่แม่เขาอีไทยพี่น้องคุณน่ะว่าสิแข่งเพิ่นสิไหววันนี้เขาเอาไปพ่อเขาเอาไปพ่อแก้ขาเยอะพี่น้องเลยก็ได้เอาพี่น้องเขาลงไหนแล้วสวดบ่พ่อเขาสวดบ่สวดเอ้ยบ่ผ่านพี่น้องมีผู้มาแข่งจบแล้วฮะวันนี้เบิ้งเราลงอีกแล้วพ่อเบิ้งโอ้ยเป็นอย่างคือหัวสักสั่นล่ะขึ้นเบิ้งไล่แท้น่ะโอ้ผู้แข่งตัวนี้ระวังตกเลยฝนตกว่าเป็นยังเอาไปพอเขายกไว้เอาไปไหมพร้อมกันไหมยกไปพวกพี่กันลูกอีสานยกไปให้เขาแข่งกันพี่น้องแข่งกันโอ้เลยหลายเขาแข่งหลายกว่านี่กันปลาหักกล้วยตัวละพ่อย้ายปลาแก้วกับปลากระป๋องต้องเลยจะสวยนะพ่อบ้างไงครับนี่พี่น้องบาทนี่ว่าจะเป็นบัวไหลอันนี้อ่างเนาะเอาละค่ะย้ายน้องก่อหญ้าลงไปอีกแล้วดวลกันได้ยาวนี่ดวลกันได้พี่น้องคลิปดวลกันเด้อนี่เด้อยกไว้อย่าเพิ่งยกค่ะพร้อมกันก่อนเดี๋ยวปลาย่างก่อนปลาเอายังเดินไปสิสวดก่อนกันโอ้แล้วหลายโอ้ยเขาหลายกว่าพอปลาแก้วปลาแก้วปลาหมูก่อนแก้วปลาหมูจ้าพี่น้องปลาหมูเป็นไงเนี่ยพ่อฮะหมูไงพ่อหมูไงจ้ะพี่น้องหลักๆเป็นปลาแก้วเป็นไงมาคนมาถ่าแล้วคนเอาก้อนเลย
เบิ่งดูสวดบ่โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้ปลายังละยายปลาแล้วว้า เลี้ยงเยอะคือพี่ดานนี่ ปรากฏปลากระแยงว่ะระวังปลากระแยงตอดมือนะ คนมา สวดตัวเขาว่ะโอ้ยเขาไปกินแล้วพอเขาไปกินแล้วเขานะบ่ปันไหนพอเอาลงเหมือนกันมาอีกรอบพี่น้องโอ้ยใหญ่บ่ผ่านพี่ของแท้อยู่พี่ของแท้พี่น้อง ปรากฏไปเถอะปรากฏ ล้มว่ะล้มตีโอ้ยล้มพี่น้องล้มเอาคู่อันแล้วมันจังกันน่ะเอากันนำบ่ได้มันมีตามันก่อเบิ่งย้ายลองประหยัดโอ้ยปลาบ้วนบ่ปานใดจะบ่ปานใดเอาเบิ่งมาชนะงอนนี่สวดบ่สวดแล้วโอ้ยล้มปรากฏตัวหนึ่ง เงี้ยก็ยาวดิ ยายล้ม เริ่มล้ม เงี้ยเลย เริ่มล้มเลยนะ ยายล้มเสียแล้วพี่น้องพอติดปลาอะไรล้มเสียแล้วมาลุ้นกันต่อพี่น้องหลายคนยกมันจงมวนนั่นฟ้าวซับงวดนี่คนโซกันนี่ปลาบ่เข่าเลย ขาล้มหงายขึ้น ให้ก็เข่าสูงกันนะ เนาะยกเบิ้งเอาคุณน่ะเต้นออกแล้วพ่อโอ้ยล้ม ล้มเลย แม่ล้มแล้วล้มเปิดแล้วกดเลย มาลุ้นกันต่อพี่น้องทางเขานี่ล่ะโอ้ปลาแก้วพ่อ เกี่ยวปลาอย่างไรตัวใหญ่โอ้ปลาเก่งด้วยพี่น้องมันจริง โอ้นี่ล่ะกูตักแล้วมันต้องเอาไงปากกันยังมาปักมือ ครับก่อนที่ท เอาบาทนี่แล้วสิง่ายไปมองสะพานเด้อพี่น้องผ่านบ่โอ้ยบ่ผ่านไปปลาแก้วตะเราพอโอ้ยก็ดึงเส้นละพอคือกระตึกอุ้ยได้อยู่พ่อได้อยู่ปลาหมูพร้อมพี่น้องแต่ว่ามันลงสุดได้พ่อในข้างนี่มันขี้ดินติด ปลาหมูนะบ้านเห็นปะ คุณนะพี่น้อง เป็น นะคะ งามใช่ครับพี่น้อง หลายตัวจะมาพอปลาหมูนะ เดี๋ยวก็ขายเสียดิ้นนะครับ โอ้ยโลละ100พี่น้องโลละ100 บาทว้ายนี่จ้ะปลาหมูทาเขาคือหวาดเสียวเท่าพอตะเว้นซองตานะตะเว้นซองตาทั้งนั้นนะยืนไม่ได้โอ้ยวิวดีแฮง
เลือกครับพี่น้องเลือกขนาด แก้วเอาปะ เอาปรากฏ ปรากฏปะปะ ปรากฏบ้า ปรากฏว่า ปรากฏไงพี่น้องปลาหมูก็มีว่ะหลายตัวหนึงน่ะตัวน้อยติดน้ำเทิงมากหลายนะ ไม่ใช่ข้าวหมูตัวนี้ ผู้เทิงป่ะติดปลาหมูหลายตัวนึงพี่น้องปลาอย่างสีชมพูอีกแล้วนี่นี่ใส่มันแตกโอ้ยขาตัวนี้ มาให้คนเนาะเอาไปเดี๋ยวเงียมาใส่ได้ปั่น เอาเงียว่ะ สรุป เอาเงียหล่อนะว่ะปลาบ่มีน้ำไหลแล้ว ใส่เงียรอ อ้าวมารุ่นกันต่อพี่น้อง นี่วะนี่วะนี่ ลู วะ กเกาปรากฏบ่พ่อนะ กดเนี้ย หมาเขาโตก็เอาจ้ะพี่น้อง โอ้ยเงียเนาะเงีย โอ้ย โอ้ยรถเขาเจ้ามาหาใส่มองพี่น้อง ซาเล้ง รถซาเล้งมาหาใส่มองมาหายามมองคนตัวมองมากหลายหนึ่งใส่ไว้เห็นว่าพี่น้องเสามองนี่หลักมองเอาเบิ้งบุฟันไหนบ่เขาลงซะ ลงเนาะไอ้เงี้ยนะ อ้าวกินน้ำตอดพี่น้องปรากฏพอก ดตัวเดียว เฮ้ยแต่ว่าคุ้มเนี่ยพอคุ้มอยู่ ของไงเนาะ มันได้ปรากฏคุ้มอยู่ขาข้างนี่จะขี้ตมแล้วอย่างนี้ถึงเอาเสือข่อยหลายเทื่อแล้ว หลบขี้ตมกันพี่น้อง กุ้งเนี้ยนี่ไปเลี้ยงเขาเลี้ยงอยู่เด้ปรากฏ แย่งอยู่ปะ เลี้ยงปรากฏตัวบี มันใหญ่ไปหน่าหนูปะ โอ้ย3 กิโลหมดแล้ว ปรากฏนะ มันโดนึงเนี่ย เอาอย่างเลี้ยงมันนี่ ค้ำเนี่ยที่น้ำคนนี่ โอ้ยแล้วเขาไปตกปลาเขาห้ำตกเอาเนาะ ผมหัวอาหารผมทำ โอ้ยฟ้าวยกไปยกมาฝนตกพี่น้องมือใดไม่ยกสะดุ้งฝนตกรถคุณนะเขาขาวฟังมือใดมาฝนตกรถเป็นไงเนาะปวดก็เรื่องไหนวะเป็นมิดๆเนาะ ผมบ้าเนาะปลาผมปลา เอาอีกจัก2 ยกก่อนพี่น้องสิพอแล้วจ้ะมื้อนี้บ่หมานปานใดใกล้สิไล่เวลามื้อแล้วจ้ะเอา2 ยกมันหมานเด้อวะเมียนด้วย เป็นจังไหนบ่หมานบ่ เดี๋ยวบอกคนอีกคนเดี๋ยว ไปค่ะยกไปพ่อเฮาสิได้กลับบ้านแล้วพี่น้องสิกลับบ้านแล้วค่ำแล้วโอ้ยง่ายพ่อเฮาให้ก่อนกลับเนาะ โอ้ยบักแก้วอยู่กับพี่น้อง
ให้ปลาแก้วเห็นว่าเขาอยู่นะพ่อ เยี่ยมมาก จะมาเหลื่อมถือกับแสงแดดแห้งเหลื่อมแห้งเอาเบิ่งพ่อเขาสิได้บ่ว้าวไปพุ่นไปอย่าไปอีก เป็นจังไดมันคือสะดุดกระตึกกระตึกขาสะดุ้งบ่ดีพี่น้องเอ้ยเอาไหม ๆแก้วหลายได้พี่น้องมือดิ โอ้ได้คือกันจ้ะคุทีมงานเขาต้องใส่คุอย่างเดียวตักพองเจ้าคือปักตะกี้ตุ่มเจ้าพ่อค่ะตุ้งเจ้า ลุงเด็ก อู้ได้แต่ละพอ แม่ครูว่า ได้ แม่ครูว่าพี่น้อง ยายลูกอีสานเป็นบ้าเหรอพี่น้องเอาปวงละมือนี่เป็นเอาแห้งละมือนี่ แก้วอีกแล้ว แก้วยังคือดิ้นแห้งวันปลาไงน่ะ แก้วกับปลาไก่แย้งแก้วกับหมู หลายตัวตัวนี้ อยากนั้นหนุนตรงตัวเนาะ อืม เฮ้ยหนุนรถตก ตกว่าคือเก่าขาบกเกิงขาเก๋ลงไม้พอนี่แหละค่ะพี่น้องผลงานเฮามือนี่นี่นะปลาเต้นได้เครื่องกระตาจ้ะพี่น้องยกอยู่โดนเติบอยู่ได้บาทละโต2 โตมีทั้งปลาหักกล้วยนี่ค่ะปลาหมูปลาขาวปลาแก้วหลายอย่างจ้ะถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ